วันนี้วันที่ 16 สิงหาคม 2567 2564 นะต้นไม้ที่ล้มลงมาเมื่อวันก่อนนู้นก็ถูกชำแหละเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีจุดประสงค์ที่ทำเป็นท่อนเล็กๆเอาไว้เพื่อที่จะทำไปเป็นตังนั่งใต้ต้นซากุระอีกต่อไปอันดับแรกก็จะเอาไปตากแดดให้แห้งก่อนแล้วก็จะลงแฉลกทาสีลงแฉลกแล้วก็เอาไปไว้ใต้ต้นซากุระสำหรับนั่งเล่นครับทำประโยชน์ต่อไปอีกทำใหญ่ฝนก็ตก